สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง Violet Evergarden นะครับผมเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเล็งไว้แล้วนะครับเพราะได้เห็นในงานภาพที่สวยมากๆของเรื่องนี้แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเรื่องนี้นะครับก็ไม่ได้มีแค่งานภาพนะครับแต่ยังมีบทนะครับที่ค่อนข้างหนักหน่วงถูกใจผมเป็นอย่างมากโดยเรื่องนี้จะเล่าถึง Violet เด็กสาวที่อดีตถูกใช้เป็นเครื่องมืออยู่ในกองทัพจนกระทั่งเธอได้พบกับผู้พันจิลเบิร์ตที่รับเธอเข้าไปในหน่วยและช่วยสอนคอมมอนเซนส์หลายๆอย่างที่เธอไม่มีจนกระทั่งสงครามได้พรากผู้พันไปจากเธอโดยคำสั่งสุดท้ายและคำพูดสุดท้ายของผู้พันก็คือจงเป็นอิสระฉันรักเธอนะแต่ไวโอเลตที่ทั้งชีวิตมีแต่การต่อสู้กลับไม่เข้าใจในความหมายของคำง่ายๆเหล่านั้นสั่งให้เป็นอิสระมันต้องทำยังไงเธอไม่เคยได้รับคำสั่งนี้มาก่อนแล้วความรักมันคืออะไรล่ะเธอยังไม่เข้าใจในอารมณ์ของตัวเองเลยเธอตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาลโดยที่เสียแขนทั้งสองข้างไปและได้เจอกับเพื่อนของผู้พันมารับให้เธอมาช่วยงานที่บริษัทจดหมายและเธอก็ได้รู้จักกับอาชีพออโต้เมมโมรี่ดอหรือที่เรียกกันย่อๆว่าดอที่ต้องถอดความรู้สึกและความคิดของลูกค้าเป็นคนสื่อให้กับคนที่ไม่สามารถสื่อเรื่องพวกนั้นออกมาเองได้ซึ่งหนึ่งในความรู้สึกต่างๆที่ดอจะได้พบเนี่ยก็มีฉันรักเธออยู่ด้วยไวโอเลตจึงมาเป็นดอเพื่อที่จะเข้าใจในความรักให้มากยิ่งขึ้นในแต่ละตอนเราจะได้เห็นลูกค้าแต่ละคนที่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลายแต่กลับไม่อาจสื่อสารความในใจออกมาได้กับนางเอกที่พยายามเข้าใจในอารมณ์ต่างๆของตัวเองและคนรอบข้างให้มากขึ้นจากคนที่เคยเป็นแค่หุ่นเชิดก็ได้ใช้ชีวิตของตัวเองอีกครั้งในฐานะดอสนอกจากงานภาพและเนื้อเรื่องก็ยังมีเพลงที่ดีทั้งเพลงประกอบเพลงเปิดเพลงปิดโดยเรื่องนี้นะครับประกอบด้วยแอนิเมะซีรีส์13ตอน OVA 1 ตอนแล้วก็มูวี่2มูวี่นะครับภาคไกเดนแล้วก็ภาคเดอะมูวี่ต่อมานะครับเรามาดูสิ่งที่เรื่องนี้ทำให้ดีกันนะครับผมอย่างแรกครับวิชวลนะครับผมเป็นงานภาพระดับท็อปเลยเท่าที่สตูดิโอเกียวโตอนิเมะเนี่ยเคยทำมาเลยก็ว่าได้ข้อต่อมานะครับผมออดิโอที่แสดงความเหงาความเศร้าและความรักขับอารมณ์ออกมาได้อย่างหนักอึ้งต่อมานะครับผมสตอรี่ครับเรื่องนี้นะครับเล่นประเด็นคำพูดไม่อาจสื่อความรู้สึกไปได้เหมือนอย่างจดหมายได้อย่างหลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละตอนต่อมานะครับส่วนที่เรื่องนี้ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับผมตัวนางเอกนะครับผมในตอนต้นเรื่องเนี่ยเราก็เข้าใจนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะครับผมแต่ว่าพอท้ายเรื่องเนี่ยก็ยังมีบางฉากที่ทำตัวได้แบบว่าไม่ค่อยจะเหมือนคนเท่าไหร่เช่นโดนยิงตรงหน้าครับก็ไม่ไปช่วยเขานะครับแต่ว่าเขียนจดหมายให้เขาแทนดูแบบโคตรแปลกเลยครับเรื่องนี้นะครับผมพอคุณดูอนิเมะซีรีส์ไปแล้วเนี่ยพอไปดูมูวี่ก็จะรู้สึกว่ามูวี่มันช้าๆยืดๆแปลกๆผมก็แนะนำให้คุณข้ามมูวี่ไปนะครับทั้ง2มูวี่เลยเอาจริงๆมันในเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละส่วนตัวนะครับข้อสุดท้ายครับผมมีงานภาพที่ดีมีเสียงที่ดีมีนักพากย์ที่ดีแต่ว่าคนทำซับเนี่ยครับเหมือนไม่ได้เช็คครับตอน OVA นะครับแปลภาษาไทยนะครับผมแปลได้แปลกมากแต่ว่าตัวมูวี่แล้วก็ตัวอนิเมะซีรีส์เนี่ยปกติดีนะครับต่อมานะครับผมบทสรุปก็คือเรื่องนี้นะครับผมเหมาะกับคนที่อยากจะดื่มด่ำไปกับบรรยากาศและอารมณ์นะครับของยุโรปในยุคหลังสงครามที่เต็มไปด้วยความสูญเสียผมเนี่ยแนะนำให้คุณนะครับไปฟังเพลงเปิดฟังเพลงปิดใน YouTube ก่อนเนาะแล้วก็เปิดซับดูด้วยนะครับผมจะได้เข้าใจในเนื้อเพลงแล้วก็อินตอนที่เพลงมันถูกเล่นขึ้นมาเป็นซาวด์แทร็กข้างหลังได้นะครับผมเพราะว่า Netflix เนี่ยไม่มีซับเพลงให้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็มาดูอนิเมะซีรีส์นะครับผมโดยเรียงดูตามนี้ครับผมดูตอน 1-4 แล้วก็ไปดูตอน OVA ครับแล้วก็มาดูตอน 5-13 ก็พอแล้วนะครับมูวี่ข้ามๆไปได้เลยครับส่วนช่องทางการรับชมเนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอนะครับผมเรื่องนี้นะครับผมไม่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบการจากลาและความสูญเสียครับเพราะว่าเรื่องนี้เล่นประเด็นนี้หลายตอนมากๆครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่าเรื่องนี้นะครับจะเป็นเนื้อเรื่องหลังสงครามก็จริง
แต่แฟลชแบ็กนะครับเข้าไปในสงครามเนี่ยยิงกันแขนขาดเลยครับผมก็หมดไปแล้วนะครับกับประเด็นที่ผมอยากจะพูดสำหรับเรื่อง Violet Evergarden นะครับผมก็ขอให้ดูอนิเมะเรื่องนี้ให้สนุกนะครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมบายครับ